This harvest has been most bountiful, my dear. Indeed, the gods have blessed us. เบื้องหลังพีระมิดที่ยิ่งใหญ่และปริศนาของมัมมี่ยังมีความลับทางประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่มากมายหนึ่งในนั้นคือเรื่องอาหารและเครื่องดื่มของพวกเขาคลิปนี้เราจะไม่ได้พาไปดูสุสานของฟาโรห์องค์ใดแต่จะไปชิมประวัติศาสตร์วิถีชีวิตของชาวอียิปต์โบราณที่จะทำให้คุณทึ่งว่าค่าแรงของคนงานสร้างพีระมิดคือเบียร์และอาหารหลักของพวกเขาอาจทำลายฟันได้นี่คือเรื่องจริงจากโต๊ะอาหารเมื่อ 4,000 ปีก่อนยังมีอีก10เกร็ดทางประวัติศาสตร์เล็กๆเรื่องอาหารการกินของชาวอียิปต์โบราณเราไปดูกันค่ะ 1. แหล่งข้อมูลเราเรียนรู้เรื่องอาหารจากสุสานและซากโบราณได้อย่างไรประเด็นนี้คือหัวใจสำคัญของการศึกษาอียิปต์โบราณเพราะพวกเขาไม่ได้ทิ้งตำราอาหารไว้ให้เราโดยตรงแต่ทิ้งหลักฐานไว้ในรูปแบบอื่นคือ 1. ภาพวาดและรูปแกะสลักในสุสานชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่าชีวิตในโลกหลังความตายคือภาพสะท้อนของชีวิตบนโลกนี้พวกเขาจึงเตรียมสุสานให้เปรียบเสมือนบ้านชั่วนิรันดร์ที่เต็มไปด้วยทุกสิ่งที่จำเป็นรวมถึงอาหารผนังสุสานจึงเต็มไปด้วยภาพวาดสีสันสดใสที่บันทึกกระบวนการผลิตอาหารทุกขั้นตอนตั้งแต่การไถนาหว่านเมล็ดพืชเก็บเกี่ยวพืชผลต้อนฝูงวัวบีบนมวัวทำประมงดักนกไปจนถึงการแปรรูปอย่างการทำขนมปังการหมักเบียร์และไวน์และภาพงานเลี้ยงที่หรูหราภาพเหล่านี้เป็นเหมือนภาพถ่ายจากอดีตที่ให้ข้อมูลมหาศาล 2. เครื่องเส้นไหว้และซากอาหารจริงนอกจากภาพวาดแล้วพวกเขายังนำอาหารของจริงไปวางไว้ในสุสานด้วยสภาพอากาศที่ร้อนและแห้งจัดของอียิปต์ทำให้อาหารหลายชนิดไม่เน่าสลายแต่กลับแห้งและคงสภาพเดิมไว้ได้เป็นอย่างดีนักโบราณคดีได้ค้นพบขนมปังทั้งก้อนเนื้อสัตว์หมักเกลือตากแห้งเหมือนเนื้อเค็มอินทผลัมกระเทียมเมล็ดพืชและแม้แต่ไหที่ยังมีคราบไวน์หรือเบียร์ติดอยู่สิ่งเหล่านี้คือหลักฐานทางกายภาพที่จับต้องได้และยืนยันข้อมูลจากภาพวาดได้เป็นอย่างดี 3. แบบจำลองอาหารในบางกรณีชาวอียิปต์จะสร้างแบบจำลองขนาดเล็กของอาหารและกิจกรรมต่างๆเช่นโรงทำขนมปังจำลองหรือโรงเบียร์จำลองใส่ไว้ในสุสานแทนของจริงซึ่งก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับกระบวนการและเครื่องมือต่างๆได้เช่นกัน 2. ความอุดมสมบูรณ์ของอาหารชีวิตดีเพราะมีแม่น้ำไนล์โดยพื้นฐานแล้วแผ่นดินอียิปต์คือของขวัญจากแม่น้ำไนล์ตามที่เฮโรโดตัสนักประวัติศาสตร์ชาวกรีกได้กล่าวไว้วงจรน้ำท่วมหรือ The Inundation ทุกๆปีแม่น้ำไนล์จะล้นตลิ่งนำพาตะกอนดินสีดำที่เรียกว่าเลนซึ่งอุดมไปด้วยแร่ธาตุมาทับถมบริเวณที่ราบสองฝั่งแม่น้ำเมื่อน้ำลดตะกอนดินนี้จะกลายเป็นปุ๋ยธรรมชาติชั้นเลิศทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์สูงมากสามารถเพาะปลูกพืชผลได้งอกงามโดยแทบไม่ต้องดูแลรักษามากนักแม้จะอุดมสมบูรณ์แต่ชีวิตก็ไม่ได้ง่ายเสมอไปหากปีไหนน้ำท่วมน้อยเกินไปก็จะทำให้เพาะปลูกได้น้อยเกิดภาวะขาดแคลนอาหารหรือทุพพิกภัยในทางกลับกันหากน้ำท่วมมากเกินไปก็จะทำลายบ้านเรือนและระบบชลประทานเสียหายได้ดังนั้นความสมดุลของแม่น้ำไนล์จึงเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของชาวอียิปต์ในแต่ละปี 3. เนื้อสัตว์กับปลาตัวชี้วัดสถานะทางสังคมความแตกต่างระหว่างเนื้อสัตว์และปลาสะท้อนโครงสร้างสังคมอียิปต์ได้อย่างชัดเจนคือ 1. เนื้อสัตว์อาหารของชนชั้นสูงการเลี้ยงสัตว์ใหญ่เช่นวัวหรือแม้แต่แกะและแพะต้องใช้ที่ดินและทรัพยากรในการเลี้ยงดูทำให้เนื้อสัตว์มีราคาแพงและกลายเป็นอาหารสำหรับคนรวยฟาโรห์ขุนนางและนักบวชเท่านั้นที่จะได้บริโภคเป็นประจำเนื้อวัวถือเป็นที่สุดของความหรูหรามักจะถูกนำมาใช้ในงานเลี้ยงและพิธีบวงสรวงเทพเจ้าสัตว์ปีกอย่างเป็ดห่านและนกกระทาก็เป็นที่นิยมในหมู่คนมีฐานะเช่นกัน 2. ปลาแหล่งโปรตีนหลักของสามัญชนแม่น้ำไนล์เต็มไปด้วยปลาหลากหลายสายพันธุ์ทำให้ปลาเป็นแหล่งโปรตีนราคาถูกที่คนธรรมดาทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ง่ายที่สุดพวกเขามีวิธีการจับปลาที่หลากหลายทั้งการใช้ฉมวกแหและเบ็ดนอกจากนี้ยังรู้จักการถนอมอาหารด้วยการผ่าท้องควักไส้แล้วนำไปตากแห้งหรือหมักเกลือเพื่อให้มีปลากินได้ตลอดทั้งปี
4. เครื่องเทศหน้าต่างสู่โลกภายนอกที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของอียิปต์ทำให้กลายเป็นสี่แยกของเส้นทางการค้าโบราณที่เชื่อมระหว่างแอฟริกาเอเชียและยุโรป 1. เครื่องเทศท้องถิ่นชาวอียิปต์ใช้เครื่องปรุงรสที่หาได้ในท้องถิ่นเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเช่นกระเทียมหัวหอมเมล็ดผักชีและเกลือจากโอเอซิส 2. เครื่องเทศนำเข้าการค้าขายทำให้พวกเขาได้รู้จักกับเครื่องเทศที่แปลกใหม่และมีราคาแพงจากแดนไกลเช่นอบเชยจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พริกไทยจากอินเดียและยี่หร่าจากแถบตะวันออกกลางเครื่องเทศเหล่านี้ถูกใช้เพื่อปรุงรสชาติอาหารในงานเลี้ยงของชนชั้นสูงให้มีความซับซ้อนและหรูหรามากขึ้นนอกจากนี้ยังใช้ในการทำน้ำหอมและกระบวนการทำมัมมี่อีกด้วย5. เครื่องดื่มเบียร์สำหรับทุกคนแต่ไวน์สำหรับคนพิเศษเบียร์หรือแฮนิเคตนี่คือเครื่องดื่มประจำชาติอย่างแท้จริงเป็นทั้งอาหารและเครื่องดื่มในเวลาเดียวกันเบียร์อียิปต์ทำจากขนมปังข้าวบาเล่ที่อบแค่พอสุกแล้วนำไปบดผสมกับน้ำและอินทผลัมเพื่อเร่งการหมักจากนั้นจึงกรองเอาแต่น้ำแต่กระบวนการกรองไม่ดีนักทำให้เบียร์ที่ได้มีลักษณะข้นคล้ายโจ๊กหรือซุปมีกากใยอาหารสูงและมีคุณค่าทางโภชนาการคนงานสร้างพีระมิดได้รับเบียร์เป็นค่าแรงในแต่ละวันเพราะมันให้พลังงานและแคลอรี่ที่จำเป็นไวน์หรือไอเรปเป็นเครื่องดื่มของชนชั้นสูงโดยเฉพาะปลูกองุ่นกันมากในแถบดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์ไวน์ถือเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งบนไหเก็บไวน์มักมีการจดบันทึกข้อมูลสำคัญไว้คล้ายฉลากไวน์สมัยใหม่เช่นแหล่งที่ตั้งของไร่องุ่นปีที่เก็บเกี่ยวและชื่อของผู้ผลิตไวน์ 6. สารให้ความหวานจากธรรมชาติอินทผลัมและน้ำผึ้งในยุคที่ยังไม่มีน้ำตาลทรายชาวอียิปต์ใช้ความหวานจากธรรมชาติคือ 1. อินทผลัมหรือเดทส์เป็นผลไม้ที่หาได้ง่ายและมีความสำคัญอย่างยิ่งนอกจากจะกินสดและตากแห้งแล้วความหวานจัดของมันยังถูกนำไปใช้เป็นส่วนผสมหลักในการทำขนมและเค้กและใช้เพื่อช่วยในกระบวนการหมักเบียร์ 2. น้ำผึ้งหรือบิทส์เป็นสารให้ความหวานที่หรูหราและมีค่าที่สุดมีการทำฟาร์มเลี้ยงผึ้งในรังที่ทำจากเครื่องปั้นดินเผาทรงกระบอกวางซ้อนกันน้ำผึ้งถูกสงวนไว้สำหรับชนชั้นสูงใช้ราดบนขนมเค้กผสมในยาและเป็นเครื่องเส้นไหว้เทพเจ้าที่สำคัญความเชื่อที่ว่าผึ้งเป็นนกตัวเล็กๆอาจมาจากลักษณะการบินของมันและสะท้อนให้เห็นว่าพวกเขายกย่องผึ้งและผลผลิตจากผึ้งอย่างสูง7. ขนมปังอาหารหลักที่หล่อเลี้ยงชีวิตขนมปังมีความสำคัญมากถึงขนาดที่คำว่าชีวิตและขนมปังมักจะใช้สลับกันได้ในบางบริบทวัตถุดิบและกระบวนการทำจากธัญพืชหลักคือข้าวสาลีเอมเมอร์และข้าวบาเล่การโม่แป้งด้วยหิน2 ก้อนบดกันมักทำให้มีเศษทรายเล็กๆปนลงไปในแป้งเสมอซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ฟันของมัมมี่ชาวอียิปต์สึกกร่อนอย่างรุนแรงรูปทรงและการอบภาพวาดแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีขนมปังหลายรูปทรงทั้งทรงกลมแบนทรงกรวยและรูปทรงแฟนซีอื่นๆแม้พิมพ์ที่ใช้มักเป็นภาชนะดินเผาที่นำไปอุ่นให้ร้อนก่อนแล้วจึงเทแป้งขนมปังเหลวๆลงไปอบ 8. ห้องครัวและเทคนิคการทำอาหารครัวของชาวอียิปต์โบราณนั้นเรียบง่ายและเน้นการใช้งานจริงตำแหน่งของครัวการตั้งครัวไว้นอกตัวบ้านหลักเช่นในลานกลางแจ้งหรือบนดาดฟ้าเป็นภูมิปัญญาที่ชาญฉลาดเพราะช่วยระบายความร้อนควันและกลิ่นอาหารไม่ให้เข้าไปรบกวนในพื้นที่พักอาศัยอุปกรณ์และวิธีการเตาหลักคือเตาดินเหนียวทรงกระบอกที่ด้านบนเปิดโล่งสำหรับวางหม้อและมีช่องด้านล่างสำหรับเติมเชื้อเพลิงจากไม้หรือถ่านและระบายอากาศพวกเขามีวิธีการปรุงอาหารที่ครบครันไม่ต่างจากปัจจุบันทั้งการต้มเช่นซุปหรือสตูการย่างเนื้อหรือปลาบนตะแกรงการทอดในน้ำมันการอบขนมปังในเตาและการคั่วเมล็ดพืช 9. บันทึกจากปาปิรุสมุมมองส่วนตัวต่ออาหารเลิศรส
วรรณกรรมเรื่องกะลาสีเรือแตกให้มุมมองที่น่าสนใจเพราะมันไม่ใช่รายการอาหารแห้งๆแต่เป็นการบรรยายถึงความสุขจากการได้กินอาหารอร่อยเรื่องราวเล่าถึงกะลาสีที่รอดชีวิตจากเรือแตกแล้วไปติดอยู่บนเกาะมหัศจรรย์แห่งหนึ่งเจ้าแห่งเกาะซึ่งเป็นงูยักษ์ได้มอบของขวัญให้แก่เขาซึ่งประกอบไปด้วยมะเดื่อองุ่นแตงกวารสเลิศปลาและนกรายการอาหารนี้จึงสะท้อนให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้คืออาหารที่ชาวอียิปต์ในยุคนั้นโหยหาและมองว่าเป็นอาหารชั้นดีเป็นมื้ออาหารในฝันนั่นเอง 10. เครื่องครัวสิ่งของที่บ่งบอกฐานะภาชนะในครัวเรือนเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แบ่งแยกชนชั้นอย่างชัดเจนสำหรับสามัญชนประชาชนส่วนใหญ่ใช้ภาชนะที่ทำจากดินเหนียวหรือเครื่องปั้นดินเผาซึ่งผลิตได้ง่ายในท้องถิ่นและราคาไม่แพงมีตั้งแต่ชามใบเล็กๆไปจนถึงโถเก็บขนาดใหญ่สำหรับชนชั้นสูงคนรวยและราชวงศ์จะแสดงความมั่งคั่งผ่านเครื่องใช้บนโต๊ะอาหารที่ทำจากโลหะมีค่าได้แก่สำริดหรือบรอนซ์เงินและหรูหราที่สุดคือทองคำการค้นพบภาชนะเหล่านี้ในสุสานของฟาโรห์และขุนนางชั้นสูงเป็นเครื่องยืนยันถึงชีวิตที่หรูหราแตกต่างจากคนทั่วไปอย่างสิ้นเชิงโปรดติดตามตอนต่อไปในซีรีส์10 ข้อต้องรู้เกี่ยวกับอียิปต์โบราณด้วยนะคะขอบคุณค่ะโปรดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากฮิสโตโซนค่ะ